อีกหนึ่งสัญญาณให้คุณได้เช็คว่าตัวคุณมีคลื่นพลังงานความถี่สูงหรือไม่โอกาสดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเยอะแยะแบบง่ายๆสบายๆเหนือจินตนาการเหนือความคาดคิดเบลล่ามักจะเรียกสิ่งนี้ว่าปาฏิหาริย์ค่ะอะไรก็เข้ามาตามลำดับง่ายดายไปซะหมดเลยเหมือนมีอะไรหรือว่ามีใครเนี่ยคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาและตัวเราก็พร้อมที่จะเปิดรับมันด้วยนะคะ